ต้นไม้ชุ่มชื่นเลยขึ้นบนนี้ค่ะขึ้นบนหญ้าเลยจะไม่เปียกน้ำท่วมคิดว่านี่เลยสวยไหมคะมาเดินฝั่งนี้ไปลูกจะเดินฝั่งไหนฝั่งนี้แล้วเนาะอยู่ในร่มสิคะลูกสวยไหมรองเท้าเปียกนิดหน่อยมันที่โซนเข้าแล้วใช่ค่ะ